อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจเอาชีวิตตัวเองมาติดเกาะอยู่ได้ตั้ง4 ปีใช่เกาะที่แปลว่าทะเลล้อมรอบซ้ายก็ทะเลขวาก็ทะเลนั่นแหละจะกลับบ้านไปหาแม่ทีก็ต้องนั่งเรือข้ามทะเลเป็นชั่วโมงครึ่งอยากจะกินร้านอาหารแบบคนบนฝั่งเขากินกันบางทีก็ยังไม่มีเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้อะไรคิดหรือคิดสั้นไปแต่รู้ตัวอีกทีก็รู้สึกบีลองกับที่นี่แล้วก็ยังไม่มีแผนออกจากเกาะด้วยนะก็ดูวิวข้างทางซะก่อนบางวันเจอเรื่องแย่ๆมาแค่ขับรถดูวิวก็ฮิวใจเราไปเยอะแล้วอยู่มา4 ปีก็ไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันหรอกนอกจากสามี1 คนแล้วก็มีแมวอีก3 ตัวยังไม่มีสิ่งที่เป็นสูตรสำเร็จที่เขาว่ากันอย่างเช่นบ้านหรือรถแต่สิ่งที่เราได้มากกว่านั้นคือเราได้กลับมาเป็นตัวเองได้ทำงานที่ชอบได้อยู่ในที่ที่มีความสุขและได้ทำในสิ่งที่อยากทำมานานอยากกินบอนชอนก็ค่อยข้ามฝั่งไปกินแล้วกันเนาะ